ดที่ครับผมมันยังไม่ใช่นะครับผมไอ้นายนับจากเป็นนี่หัวกบครับผมไอ้กบอันนี้ครับผมมันอยู่ในกองเฟียงไทยไปกระจับกบพี่หนึ่งครับผมไทยเดี๋ยวนี่ขี้เมามันมีก่อผมไทยแบบบุ้มนี่มันขี้เมาครับผมมันขี้เมามันมีก็ไทยก็พอได้อยู่ครับผมไทยก็พอได้อยู่ไทยฝันที่ครับผมไทยหน้าได้หัวกบครับผมมือรอแต่มันเบยกบ5 ตัวเอเปเลยเบย